XC ของเรานะคะครั้งที่3ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะทุกคนรอบนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะคะที่ทำ XC นะคะได้ยามาเพียบเลยและคุณหมอเปลี่ยนยาให้ใหม่นะคะจาก2ครั้งก่อนจะใช้ยาคนละตัวครั้งนี้ครั้งที่3ใช้ยาตัวใหม่นะคะอันนี้จะเป็นเข็มสำหรับตัวนี้คุณพยาบาลนะคะให้เข็มมาสำหรับใช้ตัวนี้เพราะว่าเข็มที่มากับเขาเองอ่ะจะล็อกไม่ค่อยดีส่วนตัวนี้เมโนโพลอันนี้นะคะหลอดเดียว 1,200 IU อยู่ที่ 5,200ฮัลโหลทุกคนอ้ำสิไปซูเปอร์มาร์เก็ตลีดลนะคะมาแล้วก็ได้ตัวนี้มานะคะเป็นชาเป็นบับเบิลทีจะบอกว่าจะอันแพ็คแต่ว่าใจร้อนไงก็เปิดดูแล้วและนี่ก็คือเขาคือชาไข่มุกและทุกคนจึ้งมากแพ็คนี้55โครเนอร์นะชงได้3แก้วและไข่มุกมาแบบนี้เลยไม่พอมีหลอดหลอดดูดมาด้วย Oh my god ตอนนี้4:30แล้วถ้าชงกินตอนเนี้ยก็จะน่านอนไม่หลับอะคะเป็นไม่ได้ดิอยากกินชานมไข่มุกช่วงนี้ฉีดฮอร์โมนอะ Vi tager jo, og det første spil, der spiller vi først på en række. Der er et gavekort på 300 kroner. Er vi klar? Så er jeg også klar. Og det første nummer er nummer 14. Undskyld, ja, det første nummer er nummer 4. Ja, det var tæt på, hva'? Nummer 56, og nummer 30, nummer 20, og nummer 61. Og vi tager Jesper først. เกินครึ่งทางแล้วนะทุกคนตอนนี้อ้ำฉีดยามาได้5วันแล้วนะคะ5วันผ่านไปแล้วนะคะอ้ำต้องฉีดคู่กัน2ตัวนี้นะคะเข็มที่มากับกล่องเขาอะมันไม่แน่นพอคุณพยาบาลก็เลยให้เข็มฉีดยาเฉพาะมาล็อกปุ๊บเราต้องหมุนไปทางขวายา2ตัวนี้จะค่อนข้างเป็นยาที่ห้ามมีลมอยู่ในนี้นะคะต้องไล่ลมออกก่อนนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่จะต้องฉีดฮอร์โมนนะคะทุกคนพรุ่งนี้จะไปหาหมอแล้วค่ะอันนี้เต็มไปด้วยเข็มฉีดยานะคะทุกคนอันนี้กล่องที่2ได้มาใหม่เราต้องแยกออกจากขยะปกติทั่วไปเพราะว่าเป็นขยะติดเชื้อไงอันตรายกับคนอื่นนี่คือเบมโฟล่าที่อ้อมฉีดทั้งหมดนะคะ300 IU อันนี้ทิ้งนะคะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะหลังจากไปหาคุณหมอเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะพาไปเดินตลาดเพราะว่าในเมืองอ่ะเขามีเฟสติวัลไงเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแบบนัวๆเลยเมาฮอร์โมนแล้วก็ไปค่ะคุณเจอกันค่ะ Sangria Ta-da sangria til om. Cheersสว่างอันนี้นะคะ
Yeah, we take a bite, please. เมื่อเช้านี้ออมสีได้ไปเช็คไข่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องฉีดยาต่อค่ะ ได้ยามาเพิ่มวันนี้อีกหลอดหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณหมอจะให้ไปเก็บไข่ในวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็เลยต้องฉีดตัวนี้ต่อและตัวนี้ เหมือนเดิม วันนี้เข้าสู่วันที่ 10 จากเวลา 3:45 ของวันนี้นับไปอีก 36 ชั่วโมง ก็คือวันพฤหัสตอน 9:45 นะคะอ้อมสีต้องให้คุณหมอเอาไข่ออก 1 2 3 4 5 เป็นผีบ้าค่ะคุณเมื่อกี้แทงไปอันแรกไม่ได้หมุนเว้ย ไม่ได้หมุนตรงเนี้ย มันต้องหมุนให้ไปที่ 250 ก่อน มันถึงจะกดลงมาได้ แทงเสร็จปุ๊บเอาไม่ได้หมุนเอาออกแทงใหม่แม่บอกว่ามันคือมะยมฝรั่งค่ะทุกคนไข่ของออมสีได้ที่แล้วนะคะวันนี้มีนัดกับคุณหมอตอน 9:15 นะคะและ 9:45 ก็คือช่วงเวลาที่เราจะต้องเอาไข่ออกไปรอลุ้นด้วยกันนะทุกคนหวังว่าวันนี้คุณหมอจะเบามือให้นะคะและหวังว่ารอบนี้การเก็บไข่ของเราจะผ่านไปด้วยดีได้ไข่ที่สมบูรณ์แข็งแรงสัก 4-5 ใบออมสีไม่สามารถที่จะพาทุกคนเข้าไปในห้องนั้นได้นะคะเพราะว่ากฎหมายเกี่ยวกับการทำเด็กหลอดแก้วที่นี่จะค่อนข้างแตกต่างจากที่เมืองไทยนะคะเราไม่สามารถที่จะเลือกเพศได้นะคะทุกคนเพราะกฎหมายเขาไม่ให้เลือกนะคะไม่เหมือนที่เมืองไทยเนาะเมืองไทยอ่ะเราสามารถเลือกได้เลยว่าเอาลูกชายลูกสาวใช่ปะมาเป็นกำลังใจให้อ้อมสีกันค่ะทุกคนสู้ไปด้วยกันจ้าหวังว่าเราจะโชคดีครั้งที่3ของเรานี้จะมีเบบีมานะคะมาเถอะลูกอ้อมสีรอสามีอยู่นะเพราะว่าเขาไปเล่นว่าวไปเก็บสเปิร์มสู้ๆเก็บไข่รอบที่3ค่ะเจาะเข้าเส้นเลือดเมื่อกี้ค่ะเจาะข้างบนเมื่อกี้อันเนี้ยคือไม่เข้าเส้นก็เลยต้องเจาะใหม่กลายเป็นเจ็บตัว2 รอบล็อกเข็มอะยาวชิบหายเลย